อรุณสวัสดิ์วันที่3 บวกวันนี้เราจะออกแล้วเนาะเราจะเดินทางไปที่โอตารุแต่ว่าก่อนออกเราก็จะมากินข้าวเช้ากันก่อนคือที่นี่มันจะมีแฟรนไชส์ที่ชื่อดังอยู่ชื่อว่าลักกี้อะไรนะที่เป็นตัวตลกอ่ะ ลักกี้เทโร่ จะที่มันเป็นลูกตัวตลกร้านนั้นเป็นสไตล์อเมริกันเนาะมีบัตรคิวlocal card แคชชอล or this โอเคอะไรเงี้ยเยอะเลย ไก่ดูฉ่ำมากไก่มันจะราดซอสหวานๆเค็มๆอ่ะก็อร่อยดีค่ะนี่เรากำลังมุ่งหน้าไปโอตารุนะคะวันนี้จะพักที่โอตารุแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราก็จะแวะกินอะไรที่นิเซโกะก่อนมันก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจเช่นเราเป็นเต้าหู้เลิฟเวอร์เนาะอยากไปกินเต้าหู้มากกินเต้าหู้ที่ดีอยู่ที่นิเซโกะแล้วก็จะมีพวกฟาร์มนมฟาร์มชีสซึ่งเราจะไปกินไอติมกันค่ะสำหรับใครที่เป็นสายเต้าหู้ชอบกินเต้าหู้แบบเรานะคะต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่เลยมัคคาริฮอกไกโดที่นี่นะคะเขาจะรวบรวมเอาผลิตภัณฑ์จากเต้าหู้ค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้โมจิเต้าหู้สดเต้าหู้ทอดรวมไปถึงถั่วนัตโตะเลยนะคะจุดเด่นของที่นี่เขาจะใช้น้ำจากภูเขาไฟโยเตอิค่ะในการทำเต้าหู้ทั้งหมดเลยเลือกไม่ถูกค่ะเราซื้อมาเยอะมากเลย อันนี้ ที่ คือ น่า เลือก กินหมดเลย สิ่งที่คิดว่าอยากกินแล้วแหละจริงๆอยากกินเยอะกว่านี้ใช่ แต่ว่าเท่านี้ก่อนแล้วเนาะレシートご利用でしたか？ yes no thank you มาครับ เริ่มจากอะไรก่อนดีเรื่องไม่ถูกเลยเขาบอกว่าเต้าหู้ที่เนี่ยก็จะใช้น้ำจากภูเขาไฟโยเตอิเนี่ยน้ำที่ไหลๆมาเนี่ยในการทำเพราะฉะนั้นก็จะมีรสชาติของแร่ธาตุค่ะที่มีแต่เต้าหู้อยากชิมอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ที่เข้มข้นมากมันเป็นรสชาติคล้ายๆน้ำเต้าหู้นางพยาบาลแต่ว่าดีกว่ากลิ่นมันไม่แรงมากนี่อะไรอ่ะอันนี้คือโทฟุพุดดิ้งค่ะก็เป็นแบบนี้พุดดิ้งจะใช้เต้าหู้ทำอร่อยนี่เป็นหวานค่ะหวานเป็นพุดดิ้งโทฟุค่ะอร่อยค่ะนี่ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้สดเลยเนาะนี่เฟรชมากอันนี้คาดหวังอยู่อันนี้ดีอันนี้มีความนุ่มนวลของรสชาติต่อไปนี้นะคะเต้าหู้ทอดเราจะราดซอสไปเลยเนาะโอเคค่ะน่ากินมากค่ะโอเคนี่ค่ะดีไหมเค็มค่ะราดนี้เยอะไปแต่อร่อยและนี่คือนัตโตะไม่รู้เป็นยังไงดูความยืดของมันสินัตโตะไคเนสค่ะหนืดมากโอ้ก้อนจัดไปน่าจะอร่อยอร่อยดูเม็ดเต่งมากเลยค่ะอร่อยค่ะเป็นนัตโตะที่ดีมากชอบนัตโตะที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลยในร้านเต้าหู้สำหรับก๊อกน้ำที่อยู่บริเวณหน้าร้านตรงนี้นะคะเป็นน้ำที่มาจากภูเขาไฟโยเตอิเลยค่ะจะเห็นได้ว่ามีนักเดินทางหลายๆคนนะคะเอาขวดน้ำมาเติมน้ำจากที่นี่ค่ะชื่นใจค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะจะไปเป็นไรโรงงานชีส
ใช่แล้วจะไปกินไอติมกามองแบกัน โอ นี่ เค ไปครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ อันนี้สเกิร์ตชีสนี่ไงกามองแบซอฟเสิร์ฟนี่เป็นเมนูเขาเนาะก็จะมีชีสเพลทด้วย ก็คือขายชีส บอกเลยว่าใครสายชีสเนี่ยต้องมาร้านนี้นะคะ เขาได้รับรางวัลมานับไม่ถ้วนค่ะ นอกจากชีสแล้วเขายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ให้เลือกชิมกันด้วยนะคะ เมนูที่เราแนะนำว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งคือกามองแบซอฟเสิร์ฟค่ะ มันดีมากจริงๆทุกคน เร็วมาก โอเค อาริกาโต Sit down. โอ โอ เค เค กามองแบสซอฟเสิร์ฟเรียน มันมีกลิ่นกามองแบนิดนึง แต่ไม่เลี่ยนนะ อะไร เป็นกลิ่นที่กำลังดี คิดว่าทำมาได้ดีเลยค่ะ อันนี้คือน้ำขิง จิงเจอร์ อืมอร่อย มันมีรสหวานของเหมือนเป็นฮันนี่อะเนาะ น่าจะใส่ฮันนี่ด้วย อร่อยอ่ะ ส่วนนี้คือ นี่คือ จะชีสอะไรอยู่ข้างบนเชดดาร์เหรอ ไม่แน่ใจ ไม่รู้ คิดว่ามาแล้วค่ะ อะไรเรื่องอะไรเนี่ย บูชีส อ่า สตริม สโตเลน อ่า เมโมเลตประมาณนี้ โอเค รู้จักแต่บูชีส ถ้ามีไวน์นี่ดีเลย เดี๋ยวยาว ไม่ได้ต้องขับรถค่ะ อ่ะก็มาลองกันได้ นิเซโกะชีสค่ะได้รางวัล ใครที่มาฮอกไกโดก็ไม่ควรพลาดที่จะกินเจลาโต้ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะเป็นร้านชื่อดังที่อร่อยมากๆค่ะ เราแนะนำให้ทุกคนมาลองเช่นกันค่ะ นี่สั่งก่อนเลย ไม่ลอง Melon. Like corn. โคน Like, like one salad. อันนี้เป็นพลัมนะคะพลัมคือบวยใช่ไหมหวานหอมกลิ่นบวยมาก คือมันจะเป็นรสชาติผลไม้จริง ๆ เลยอะทำจากผลไม้จริงๆไม่ใส่รสหรือแต่งกลิ่นอะไรเลย แต่เนื้อเขาทำได้ดีนะเป็นเชอร์เบตที่เนียนอะมันไม่เป็นน้ำแข็งอะดีเลย เรียกได้ว่าเป็นโรดทริปที่อิ่มมากๆเลยล่ะค่ะ เรากินจนจุใจเลย ต่อจากนี้เราก็จะไปที่โอตารุกันแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆค่ะ กว่าจะถึงโอตารุก็ค่อนข้างเย็นแล้วล่ะค่ะ เพราะเรากินกันมาทั้งวันเลย แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่โอตารุควรมาพักที่นี่ค่ะ Stay โอตารุ ห้องใหญ่กว้างขวางมากๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ที่สำคัญก็คืออยู่ไม่ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวค่ะ สามารถเดินไปได้เลย ค่ะข้างล่างตรงเนี้ยพอลงเขาไป บ้านเราอยู่บนเขา ใช่ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช้อปปิ้งสตรีทชื่อซาไกมาชิฮอนโดริสตรีทก็จะเป็นขายของกินอะไรเงี้ยค่ะพอดีเลยลงไป สำหรับเย็นนี้เราจะเดินเล่นชมเมืองโอตารุกันนะคะ โอตารุเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับที่ตรงนี้นะคะคือสกายมาชิสตรีทค่ะ เป็นถนนคนเดินที่มีร้านรวงสองข้างทางที่ขายของที่ระลึกน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ช่วงที่เรามาเป็นหน้าร้อนนะคะนักท่องเที่ยวเลยไม่ค่อยเยอะมากนะ เป็นเมืองที่ชิลๆเดินเล่นได้สบายมากเลยล่ะค่ะ มองไปตรงนั้นสวยมากเลยเนาะ ใช่ ดูแบบเหมือนไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นอะเข้าใจละมันเป็นเมืองที่มีเสน่ห์แบบนี้นี่เอง มาถึงแล้วครับ เย้สวย โอตารุไวบ์ดีมากค่ะ ใช่ค่ะ อากาศดีด้วย อืม ไม่ค่อยร้อน 26 องศา ไอ้พวกนี้คืออะไร คาเฟ่ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ากรู้ว่านั่งเรือนี่กี่บาทเนาะ ไปดูดิ นี่ทุกคน มันจะมีเรือนะ ใช่ ก่อนเวลา เดี๋ยวร้านอาหารที่เราจะกินก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ค่ะ ค่ะ ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่า สำหรับอาหารเย็นในค่ำคืนนี้เราจะมากินกันที่ร้านนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยเราเล็งอีกร้านหนึ่งไว้นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เอง แต่ว่าเต็มทุกที่โชคดีมากเลยนะคะว่าที่เนี่ยเขามีโต๊ะว่างพอดี เป็นสปาเกตตี้กับมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศสดจากไร่ของคุณลุงคนนี้ ต้องลองละ อันนี้เป็นไวน์เบียร์โอตารุนะแล้วก็ของดิฉันสั่งเป็นไวน์ฮอกไกโดค่ะ เป็นไวน์ สโมกแครี่ อ่า สวยจังสโมก สโมกนองหอม จานที่สองมาแล้วค่ะ อันนี้คือสลัดแฮมเนาะ ใช่ มันคือพาม่าแฮมหรือเปล่า ใช่ไหม อย่างพวกไอบริโก อือฮะแต่กลิ่นไม่ค่อยแรงนะ ชอบตรงที่ไม่กลิ่นไม่แรง อันนี้เป็นปลาอะไรไม่รู้เหมือนกัน อ๋อนี่ตา มีปลาสองอย่างแล้วมีสแกลลอปดีค่ะดีอยู่จานนี้ ปลามันอร่อยอ่ะมันไม่มีความคาวเลย ความคาวอยู่ตรงไหน นี่คือมันคือสปาเกตตี้ค่ะ แบบเย็นเนาะ แบบ โคสปาเกต เย็น ตี้ ที่มีแฮมชิมค่ะเล่นเอาเลยดีมากมะเขือเทศอร่อยมาก หวานนำเปรี้ยวตัด กินน่าจะเข้ากันได้ดีกับเส้น แล้วก็น้ำมันไม่ได้แบบข้นมาก อันนี้เป็นสปาเกตตี้ไข่หอยเม่นค่ะอูนิ เมนตุ ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ เดี๋ยวมันต้องคลุกว่ะ มันมีความมันๆอะแต่ว่ากลิ่นมันหายไปหมดแล้วอะอิ่มมาก ผมหวานเลยไหม คุณภาพวัตถุดิบดี แต่วัตถุดิบดีจริง พวกผักนี่คือ ผักดีจริงเนาะ ร้านก็น่ารักมากอบอุ่นโคซี่ จากอาหารเย็นเราก็มาเดินเล่นชมเมืองโอตารุยามค่ำคืนกันค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยโรแมนติกมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยบรรยากาศน่าจะยิ่งโรแมนติกกว่านี้ไปอีกนะคะ ทุกคนตอนนี้มีเรื่องน่าตกใจมาก มีแผ่นดินไหวขนาด8แมกนิจูด 8.7 ตรงตอนเหนือของฮอกไกโดนะคะ เราก็เลยได้รับเมสเสจมาว่าให้เตือนภัยสึนามิแบบนี้เลยแล้วก็พอขึ้นมาบนรถอ่ะก็ เด้งขึ้นมา มีเมสเสจalertเด้งขึ้นมาแล้วก็มีข่าว เป็นทีวีขึ้นมาเลย แต่เราอยู่โอตารุมันอยู่อีกฝั่งอ่ะ มันไม่โดนอ่ะ เราเป็นสีเหลือง ใช่ โอ้ my god แต่ว่าระบบเตือนภัยเขาดีจริงเนาะ ใช่ แต่เรารู้สึกเสียวเลย เสียวแต่ เพราะว่าโอตารุมันแบบทะเลตรงนี้เลย เราไม่น่าโดนนะ งั้นเดี๋ยวเราจะมูฟแล้วเนาะ มุฟแต่เรามุฟไปเลยหรือว่าเราจะลงไปเที่ยวอยู่ อยากไปเลอตาโอะนิดนึงได้ไหม ได้ โอเคค่ะ ไปกิน เจอกัน เค้กก่อน ใช่ จริงๆ ก็ยังแอบหวั่นๆ อยู่กับคำเตือนสึนามินะคะ แต่ว่า The Show Must Go On ค่ะ เราตัดสินใจมาเที่ยวกันต่อในเมืองโอตารุค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินร้านขนมชื่อดังนะคะ ของเมืองโอตารุที่ใครมาแนะนำให้มาค่ะ
สำหรับร้านกิตะคาโร่นะคะเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องครีมพัฟค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาลองกันเราเห็นพายแอปเปิลน่ากินมากๆเลยเราสั่งมาด้วยกันนะคะ แอปเปิลพายโอ้ดูเกรสมันสิโอ้ยหอมอันนี้หอมมาก ไปวางร้อนไม่แน่ใจร้อนไหม อุ่น ไส้เยอะเนาะเป็นไง ๆอร่อยค่ะ ไม่หวานมาก อันนี้ ค่ะ น่าจะชูโรง เดี๋ยวจะบีให้ดูนะ โอ้ชิตโอ้ my god เรียหมด ดู ก็ กินมีความหอมนม แต่ไม่เลี่ยนค่ะ ใครมาโอตารุก็ต้องมาเลอตาโอะค่ะ ร้านขนมชื่อดังที่มีในไทยด้วยนะคะสำหรับร้านเลอตาโอะเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะคะ ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ขนมที่ทำจากชีสค่ะ เราได้ชิมแล้วก็อร่อยดีค่ะ แต่เลี่ยนไปนิดนึงนะเราว่า นี่มันมีภาษาไทยด้วยค่ะ เขาบอกว่าถ้าซื้อขนมข้างล่างเนี้ย ก็สามารถขึ้นไปได้นะ แต่ว่าถ้าจะนั่งข้างบนน่ะ ก็ต้องสั่งข้างบนด้วย คนละ1 ออเดอร์เอโต อ๋อ ก็จะเป็นที่ชมวิวค่ะ แล้วก็กินขนมไปด้วยเนาะ โอเค ออกข้างนอก ค่ะ ชุ่มเนยมากเลยค่ะ ตักกินก่อนแล้ว กาแฟมันขมๆเนาะ กินกับไอติมนี่คือดีเลย ตรงนี้นะคะมีกลุ่มที่เขามาทำเซอร์เวย์กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ โดยมีดีลว่าหากทำเซอร์เวย์คุณจะได้รับขนมกล่องหนึงน่ารักดีค่ะ โอตารุคล็อกทาวเวอร์นะคะ เป็นหอนาฬิกาไอ้น้ำโบราณค่ะ เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเมืองโอตารุเลย เขาบอกว่ามันจะอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนี่แหละ แล้วก็นาฬิกานี้จะพ่นไอ้น้ำออกมา มีเสียงดนตรีดังทุก 15 นาที อ๋อ งั้นก็เดี๋ยวน่าจะใกล้แล้วนะ ค่ะ อีกไฮไลท์หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาโอตารุก็คือ Music Box Museum ค่ะ ที่นี่นะใหญ่โตมากๆเลยมี 3 ชั้นด้วยกันเลยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยกล่องดนตรีเยอะแยะมากมาย ให้ทุกคนเลือกซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกได้เลยล่ะค่ะ